Nation TV ทุกสนามข่าวเราคือตัวจริงสวัสดีครับ สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Happy SME รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวความสุขต่างๆในรูปแบบต่างๆการบริหารของแต่ละองค์กรที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ในองค์กรของคุณผู้ชมทุกๆท่านครับก็แน่สิคะคุณฟิลเพราะว่าธุรกิจที่เราคัดเลือกมาในรายการของเราเนี่ยนะเป็นสุดยอดแห่งองค์กรนั้นเลยที่จะนำความสุขมาให้แก่คุณผู้ชมแล้ววันนี้เราจะไปดูธุรกิจอะไรครับวันนี้นะคะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับรีสอร์ทค่ะพอคุณยูพูดถึงรีสอร์ทนี่ผมลมขึ้นเลยนะลมขึ้นนี่เพิ่งผ่านสงกรานต์มาเที่ยวไงทำไมอะคะทุกครั้งเลยเที่ยวทีไรรีสอร์ททีไรกลับมาไม่ได้ดั่งใจบริการมีปัญหาช่วงนี้โดยเฉพาะหน้าไฮซีซั่นหน้าพีคซีซั่นเขาเหมือนกับเขาไม่สนใจเราอะเราเป็นแค่ลูกค้าตัวเล็กๆเขาก็หงุดหงิดเลยหงุดหงิดแต่องค์กรของเราในวันนี้เนี่ยแตกต่างค่ะแตกต่างเพราะว่าเขารักลูกค้านะคะเหมือนคนในครอบครัวตัวเองแต่จริงๆเรื่องนี้ผมรู้อยู่แล้วล่ะคุณยูทำไมอะผมรู้เพราะว่าผมเชื่อว่ารายการของเราเนี่ยมีทีมงานระดับโลกโดยเฉพาะจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยอันนี้เขาเรียกว่า World Class ที่จะไปช่วยวิเคราะห์ค้นหาเจาะลึกหาธุรกิจในดวงใจที่จะกลับมาพร้อมรอยยิ้มอย่างแน่นอนที่สำคัญนะคะเราขาดไม่ได้เลยค่ะขาดใครครับกูรูประจำรายการดร.เอกใช่เลยครับพบกับดร.เอกชัยอภิศักดิ์กุลจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะดร.ค่ะธุรกิจของเราในวันนี้เนี่ยเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับโรงแรมค่ะดร.จะว่าไปนะคะโรงแรมรีสอร์ทเนี่ยก็ขึ้นกันเป็นดอกเห็ดค่ะแล้วบางที่ก็อยู่ในทำเลทองอย่างเงี้ยค่ะอยากจะทราบว่าเขาเนี่ยมีวิธีการที่จะสร้างกลยุทธ์อย่างไรให้แตกต่างจากรีสอร์ทอื่นๆหรือว่ามีวิธีการยังไงที่ทำให้ลูกค้าเข้ามาเนี่ยค่ะดร.ก็แต่ละรีสอร์ทหรือว่าแต่ละโรงแรมเนี่ยนะครับคือปกติแล้วเนี่ยเราก็จะนำเสนอคุณค่าไปถึงลูกค้าเราเนี่ยแตกต่างกันออกไปนะครับไอ้เรื่องความสะอาดไอ้เรื่องความอร่อยของอาหารนะครับไอ้เรื่องราคาที่มันสมเหตุสมผลเนี่ยไอ้พวกนี้มันเป็นพื้นฐานที่ทุกโรงแรมและทุกรีสอร์ทเนี่ยควรต้องทำอยู่แล้วคือไม่ทำเนี่ยไม่ได้แต่ว่ามันยังมีอันหนึ่งก็คือว่าแล้วอะไรล่ะที่มันเป็น different point ของเราเนี่ยจากโรงแรมอื่นจากรีสอร์ทแห่งอื่นนะครับบางอันก็อาจจะมีอะไรครับมีโลเคชันหรือมีทิวทัศน์หาที่ไหนไม่ได้อันนี้ก็คือเป็น special offer ที่เราอะไรครับนำเสนอให้กับลูกค้าว่าถ้าอยากจะเห็นพระอาทิตย์ตกสวยที่สุดในโลกต้องมาดูโรงแรมเราถ้าอย่างนั้นก็ใช่นะครับบางโรงแรมก็อาจจะออฟเฟอร์ว่าตัวเองเนี่ยมีคุณภาพการให้บริการระดับโลกเลยแบบนี้ใช้คำว่า extra mile ใช่ไหมเหมือนกับเดินถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับการเดินก็คือเดินเพิ่มให้อีก1 ไมล์ก็คือทำอะไรให้มากกว่าที่คนคาดหวังคือเพราะว่าทุกคนเขาออฟเฟอร์สิ่งที่มันเป็นมาตรฐานไอ้พวกที่มันต่ำกว่ามาตรฐานเพราะนั้นเดี๋ยวเขาสักพักก็จะล้มหายตายจากเพราะนั้นเนี่ยก็อย่างที่น้องฟิลว่าก็คืออะไรล่ะมันคือ extra mile ของไอ้การออฟเฟอร์ของเรานะครับนั้นทุกโรงแรมนะครับไม่ใช่ว่าแค่เราจะออฟเฟอร์แค่ที่พักแค่อาหารเช้าแค่แม่บ้านทำความสะอาดเฉยๆไม่ได้ต้องคิดสิ่งที่มันมากไปกว่านั้นนะครับแต่ละคนก็คงมีความเชื่อแล้วก็มีจุดแข็งมีจุดขายที่แตกต่างกันออกไปต้องค้นหาตัวเองฟังแล้วตื่นเต้นละอยากทราบเลยใช่ว่าธุรกิจของเราในวันนี้ครับเป็นรีสอร์ทที่ชื่อว่าบ้านทะเลดาวหัวหินรีสอร์ทไปทำความรู้จักกันเลยครับบ้านทะเลดาว
ตั้งอยู่ในอำเภอหัวหินแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังเริ่มเปิดบริการมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี 2547 โดยในเดือนแรกมีแขกเข้าพักเพียง 20-30% เท่านั้นด้วยความที่ลูกค้ายังไม่รู้จักมากก่อนที่ธุรกิจจะดีขึ้นเมื่อย่างเข้าสู่เดือนที่ 5 จากกระแสการบอกปากต่อปากและดีต่อเนื่องจนมาถึงปัจจุบันเรียกได้ว่าหากใครจะมาเข้าพักที่นี่ต้องจองล่วงหน้ากันยาวถึง 2-3 เดือนเลยทีเดียวโดยลูกค้าของที่นี่แบ่งเป็นชาวต่างชาติ 60% และคนไทย 40% จุดเด่นของที่นี่ก็คือการได้มาพักผ่อนจริงๆในบรรยากาศที่เงียบสงบไม่มีแม้แต่กิจกรรมบันเทิงต่างๆมารบกวนส่วนในเรื่องของการบริการที่นี่ก็มีเคล็ดลับในการทำธุรกิจก็คือผู้บริหารและพนักงานเน้นการมีหัวใจของการบริการเน้นที่ความสะอาดและซื่อสัตย์ต่อลูกค้าเพื่อความคาดหวังให้ลูกค้าชาวต่างชาตินั้นกลับมาพักอีกซึ่งนี่นับว่าเป็นที่สุดของความสำเร็จของการบริหารงานของที่นี่นอกเหนือจากการดูแลลูกค้าแล้วลูกน้องหรือพนักงานก็ได้รับการดูแลดั่งคนในครอบครัวด้วยเช่นกันซึ่งแม้ว่าธุรกิจแห่งนี้จะมีหุ้นส่วนมากมายหลายคนก็ตามแต่ว่าทุกคนก็รักและผูกพันกับองค์กรเสมือนเป็นบ้านของตนเองการเติบโตขององค์กรแห่งนี้จึงเป็นการเติบโตพร้อมๆกันระหว่างพนักงานและองค์กรสร้างความอบอุ่นเปิดโอกาสให้พนักงานนำเสนอความคิดเห็นในการพัฒนาองค์กรอยู่เสมอซึ่งเบื้องหลังความสำเร็จองค์กรแห่งนี้เกือบจะทุกๆย่างก้าวก็จะมีเหล่าพนักงานเหล่านี้แหละที่คอยหนุนหลังอยู่และจากรางวัลต่างๆที่ได้รับน่าจะบอกได้ถึงความสำเร็จที่เกิดขึ้นอย่างแท้จริงจากการร่วมแรงร่วมใจกันของพนักงานและเจ้าของแห่งบ้านทะเลดาวหัวหินรีสอร์ทแห่งนี้เฮ้ยลาหยุดเลยได้ไหมคะเนี่ยไปพักกันเถอะน้องฟิลด็อกเตอร์ ผมเห็นแล้วว่าทั้งสองท่านเนี่ยต้องชอบแน่ๆโดยเฉพาะคุณยูก็ทำให้เรากลับมาคิดนะว่าเวลาเราเห็นพนักงานที่เขาแบบที่ดร.บอก walking an extra mile คือทำอะไรที่มากกว่าปกติพอมีความสัมพันธ์ระหว่างพนักงานกับลูกค้ามันสร้างแรงบันดาลใจอ่ะมันสร้างให้เราเกิดความรู้สึกประทับใจอยากกลับไปพักใหม่ในฐานะที่คุณยูเนี่ยก็ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการบริการมีทั้งพนักงานมีทั้งลูกค้าคุณยูมองเรื่องนี้ยังไงยูก็ทำยังไงก็ได้ให้พนักงานเนี่ยรู้สึกว่าเขาเป็นเจ้าของเองแต่ว่าเป็นยังไงการที่จะสร้างให้คนหรือพนักงานเนี่ยรู้สึกว่าเขาเป็นเจ้าของเรื่องที่เมื่อกี้ฟิลพูดหรือว่าคุณยุกำลังอธิบายให้ฟังเนี่ยครับมันสำคัญนะมันเป็นเทรนด์ของการทำงานในต่างประเทศซึ่งผมคิดว่าในประเทศไทยมันก็คงเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าไม่มีใครสำรวจแค่นั้นเองคือบอกว่าเวลาคนจะทำงานเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเขาต้องการ3 เรื่อง3 อันดับแรกที่เขาไปดูมาในยุโรปเนี่ยนะครับอันดับ3เนี่ยก็คือแฟร์เพย์ก็คืออย่างน้อยไอ้ค่าตอบแทนมันต้องรู้สึกว่ายุติธรรมอ่ะถูกไหมฮะทำงานมากก็ได้มากทำงานน้อยก็ได้น้อยถูกไหมฮะอันที่2ก็คือว่าสภาพแวดล้อมเนี่ยเขาอยู่แล้วเขาสบายใจอันนี้เป็นเบอร์2แต่เบอร์1เนี่ยก็คือความเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรเขารู้สึกว่าเขามีคุณค่ากับองค์กรแห่งนี้ไอ้เนี่ยคือเบอร์1ไม่น่าเชื่อเลยดังนั้นเนี่ยการที่จะสร้างให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรเนี่ยเป็นงานที่ท้าทายนะในมุมของผมเนี่ยผมคิดว่าถ้าคุณยุทำได้หรือว่าใครก็แล้วแต่เนี่ยทำได้มันจะกลายเป็นจุดแข็งเลยพอดร.พูดแบบนี้นะครับก็ทำให้ผมเริ่มชักจะสงสัยแล้วครับคุณผู้ชมว่าองค์กรแบบนี้เนี่ยเขามีการเทรนพนักงานยังไงเขามีการดูแลพนักงานยังไงที่ทำให้พนักงานเขาเนี่ยกลายเป็นสตาร์โดดเด่นในการดูแลช่วงหน้าครับสุขชวนค้นเราจะส่งทีมผู้สังเกตการไปสังเกตการดูครับว่าบ้านทะเลดาวแห่งนี้จะแฮปปี้สมกับเป็นธุรกิจโมเดลใน Happy SME ของเราหรือเปล่าครับเคยมีคนบอกไว้ว่าให้ปลา1 ตัวเขาจะอิ่มไปได้เพียง1 มื้อและถ้าสอนให้เขาหาปลาเขาจะมีกินไปได้อีกนานแต่จะดีกว่าถ้าสอนให้เขารู้ว่าจะเพิ่มมูลค่าของปลาได้โดยวิธีใดต่อยอดความรู้เพิ่มมุมมองทางธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย UTCC Business Smartขอของขวัญด้วยนะจ๊ะ
2,300 บาทค่ะ ขอบคุณครับ เลือกของขวัญแทนใจอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เหล้าให้เหล้าเท่ากับแช่งจากสสส. ในทุกวันนี้คนรุ่นใหม่สนใจทำงานระหว่างเรียนไปดูพวกเขากันดีกว่าค่ะ ตอนที่เราจะเข้ามาเรียนที่นี่เราก็ฝันว่าอยากจะเปิดธุรกิจ สนับสนุนใครที่อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองในขณะที่เรียนอยู่ระหว่างเรียนเนี่ยเราก็อยากจะทำงานส่วนตัวไปด้วยหามหาวิทยาลัยที่สามารถตอบโจทย์เราตรงนี้ได้ เป็นมหาวิทยาลัยอันดับต้นๆในเรื่องการบริหารธุรกิจค่ะ มาเรียนมหาวิทยาลัยของการค้าไทยครับ มั่นใจค่ะและที่สุดจริงๆ มหาวิทยาลัยของการค้าไทยครับ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย เปลี่ยนทุกความชอบให้เป็นจริง ขอของขวัญด้วยนะจ๊ะ 2,300 บาทค่ะ ขอบคุณครับ เลือกของขวัญแทนใจอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เหล้าให้เหล้าเท่ากับแช่งจากสสส. ในทุกวันนี้คนรุ่นใหม่สนใจทำงานระหว่างเรียนไปดูพวกเขากันดีกว่าค่ะ ตอนที่เราจะเข้ามาเรียนที่นี่เราก็ฝันว่าอยากจะเปิดธุรกิจ สนับสนุนใครที่อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองในขณะที่เรียนอยู่ระหว่างเรียนเนี่ยเราก็อยากจะทำงานส่วนตัวไปด้วยหามหาวิทยาลัยที่สามารถตอบโจทย์เราตรงนี้ได้ เป็นมหาวิทยาลัยอันดับต้นๆในเรื่องการบริหารธุรกิจค่ะ มาเรียนมหาวิทยาลัยของการค้าไทยครับ มั่นใจค่ะและที่สุดจริงๆ มหาวิทยาลัยของการค้าไทยครับ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย เปลี่ยนทุกความชอบให้เป็นจริง คุณยุผมขอตัวนะครับ ไปไหนคะ เอ้าเขาจะให้ส่งทีมผู้สังเกตการณ์ไปไม่ใช่เหรอครับ เขาให้ส่งทีมผู้สังเกตการณ์ไปค่ะ เขาไม่ให้ผมไป ว่าแล้วเชียวอย่างน้องฟิลเนี่ยนะจะส่งผู้สังเกตการณ์ไปง่ายๆ ว่าเราต้องอยากไปด้วย ใช่ แต่แบบดูจากวิธีการที่ถือเนี่ยรู้เลย รู้เลยว่าไม่ธรรมดา ไม่ใช่ถ่ายแท้ป่ะ ไม่ใช่แน่นอน ไม่ใช่แล้วนี่เป็นข้อประกอบฉากนะครับคุณผู้ชมไม่เกี่ยวข้องนะครับ จริงๆแล้วทีมสังเกตการณ์ที่พวกเราเนี่ยได้ส่งไป ค่ะ เราไม่ได้ส่งไปนอนเฉยๆแน่นอน เพราะต้องมีเรื่องราวที่ไม่ธรรมดาที่สร้างสีสัน ค่ะชักอยากรู้แล้วสิคะ ไปชมกันเลยครับ สุขชวนคนครับ ถ้าหากจะเลือกพักผ่อนในสถานที่ใกล้กับกรุงเทพตัวเลือกของทุกคนที่อยากจะหนีความวุ่นวายของเมืองหลวงที่เต็มไปด้วยมลพิษบ้านทะเลดาวหัวหินรีสอร์ทน่าจะเป็นสถานที่ที่เหมาะสมซึ่งสองเพื่อนสุดสีอย่างต้ากับท็อปเปอร์จึงเลือกไปสถานที่แห่งนี้นั่นเอง โอ้น่ากินงั้นเลยอ่ะเดี๋ยวอะไร เอาออมเล็ตก็ได้ครับ เอาเหมือนกันค่ะเอาเลยสอง ได้ครับ ขอบคุณค่ะ แป๊บนึงนะครับ และแล้วเมื่อความสุขที่เห็นก็กำลังจะหมดไป เช็คเอาท์ค่ะห้อง 215 ค่ะ215ค่ะแล้วก็เราไม่บ้านเช็คห้องสักครู่ค่ะขอบคุณค่ะ นอนที่นี่หลับฝันดีเนาะ แกก็ โอ้เมื่อคืนสบายมากเลยอ่ะ ฉันแกก็พูดอยู่ทุกที่อ่ะไม่เห็นที่ไหนแกไม่สบาย สบายจริงๆโอ้โหมีความสุขมากทุกคืนเต็มที่มาก 28 จ้าค่าห้องชำระมาเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะเป็นค่าคอฟฟี่ช็อปอะค่ะทั้งหมด 4,500 บาทจ่ายดิ อะไรแกก็จ่ายไปดี อะไรฉันจ่ายค่าห้องไปแล้วเดี๋ยวบอกว่า หมดแล้ว ไม่มีตังค์จ่ายไม่มีเหมือนกันไงดีวะโทษนะคะไม่ทราบว่าอันนี้คือโอนเข้าบัญชีมาทีหลังได้ไหมเดี๋ยวถึงกรุงเทพปุ๊บโอนให้เลยอะเพราะว่าตอนนี้ไม่มีบัตรไทยติดตัวเลยค่ะได้ค่ะถ้างั้นเดี๋ยวทะเลาะให้หมายเลขบัญชีของโรงแรมไปนะคะขอบคุณมากค่ะ พี่ครับผมนึกออกแล้วครับ เดี๋ยวผมทำงานใช้หนี่เองครับทำงานชดใช้ค่าอาหารเองครับพี่ครับ
ได้ใช่ไหมครับทำงานชดใช้ค่าอาหาร ทำไมต้องทำงานด้วยอะ ทำเถอะ ก็โอน จะได้ไม่ต้องเป็นหนี้ไงจะได้ไม่ต้องโอน แป๊บเดียวเอง นะครับพี่นะ คนได้ แหมเห็นสาวสวยหน่อยไม่ได้ นี่ลงทุนไปถึงกับเป็นพนักงานเลยล่ะครับท็อปเปอร์ ทำไมฉันต้องมาทำอะไรอย่างนี้ด้วยนะฮะเอาช้อนดีๆนะแก บ่นอยู่นั่นน่ะช่วยกันบ้างนี้ ช่วยอะไรอ่ะ ก็ท็อปเป็นคนอยากทำงานไม่ใช่หรอคะ บ่น โอ้ยคนเราไม่ช่วยเรา สมน้ำหน้าขี้บ่นดีนะ จะเข็นไปไหนครับเนี่ยเดี๋ยวผมช่วยไหมครับ ขอบคุณค่ะ โอ้โหนี่มาทำงานนานเนี่ยครับ ก็เพิ่งเริ่มทำยังไม่ถึงเดือนนะคะ เพิ่งเริ่มทำแล้วทำไมมาเป็นพนักงานที่นี่ครับ ตอนแรกก็มาฝึกงานก่อนค่ะ แล้วก็รู้สึกชอบก็เลยมาทำแทน สวยขนาดนี้พนักงานหรือนางฟ้าเนี่ย นี่ใช่ไหมจุดประสงค์ที่ยอมทำงานป้าทำงานที่นี่นานยังอะค่ะ อ๋อ10 ปีเนี่ยค่ะ โห ตั้งแต่บุกเบิก ตั้งแต่เปิดเลย ตั้งแต่เปิดค่ะ หนูเห็นในเขาเขียนว่าที่นี่เปิด ตั้งแต่ก่อสร้าง โอ้แล้วทำไมถึงทำอยู่ที่นี่นานขนาดเนี้ยคะ อ๋อที่นี่หนึ่งสิ่งแวดล้อมแล้วก็ชอบต้นไม้เยอะด้วยค่ะ อ๋อ มันไม่ร้อนแล้วก็สองเจ้านายที่นี่เขาใจดีค่ะ คือเป็นกันเองไม่ได้เหมือนกับอยู่เหมือน คือเหมือนครอบครัว ใช่ค่ะแฟมิลี่อะค่ะ อืมเขาใจดีนี่คือใจดียังไงอะคะ ก็คืออย่างพนักงานนะสมมติว่าถ้าอย่างเราหมุนเงินไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะพูดตรงๆก็จะมีการ ช่วย ใช่กู้ยืม แต่ว่าไม่ได้คิดดอกจะไม่ดุคือจะคุยแบบมีเหตุผลกันค่ะถ้าทำอะไรผิดต้องไปทางนี้นิดนึง แล้วก่อนหน้านี้เคยคิดจะย้ายไปอยู่ที่อื่นปะคะ ก็เคยอะค่ะ ก็เคยไปสมัครก็ได้แต่มาคิดแล้วก็ ก็คือที่นี่เวิร์กกว่าที่นี่โอเคกว่า ใช่ค่ะ ทุกอย่าง อ๋อเนี่ยเราทำให้เรียบก่อน ใช่ แหมต้ามาหลบอยู่ตรงนี้นี่เอง อ้าว พี่ตากแอร์เย็นอยู่คนเดียว หนูปิดประตูด้วยสิคะเดี๋ยวแอร์ออกเราต้องช่วยลดโลกร้อน ไม่ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมเลย ก็แหมก็ลืมบ้างเถอะเนี่ยทำต่อไปเลยค่ะละ เฮ้ยมันเตียงลูกค้าลูกคนมา อุ้ยร้อนจังเลยเนี่ยปรับแอร์ดีกว่า นี่โหมดแอร์อยู่ไหนอะครับ ปรับไม่ได้นะคะ ทำไมอะ เพราว่า พี่ ที่นี่เราตั้งที่สแตนดาร์ดไว้ที่25 องศาพอดีแล้วค่ะ อ้าวแล้วฝรั่งที่เขามาจากเมืองนอกอะที่เขาแบบอากาศเย็นๆแล้วเขามาเจออย่างเงี้ยเขาไม่ร้อนเหรอครับ อ๋อไม่ค่ะเราอธิบายกับลูกค้าได้ เราเข้าห้องมาสักพักนึงเดี๋ยวอุณหภูมิห้องกับอุณหภูมิในร่างกายเราจะปรับเข้าหากันเองแล้วเราก็จะเย็น พี่แพ็กเกจอันนี้เนี่ยผมเห็นเหมือนกับโรงแรมอื่นอ่ะเขามีแพ็กเกจที่สวยๆออกแบบมาเองเงี้ยแล้วลูกค้าเอากลับไปได้แล้วที่เนี่ยเอากลับไม่ได้จริงเหรอ อ๋อที่นี่พนักงานช่วยกันทำนะคะพวกน้ำยาสระผมพวกโฟมอาบน้ำพวกน้ำยาซักผ้าพวกสบู่อะค่ะเพื่อที่ว่าไอ้ช่วยกันเซฟช่วยกันประหยัดเพราะเงินตัวนี้มันจะเป็นสวิตของพนักงาน แต่อย่างนี้ถ้าหนูแบบในฐานะพนักงานเนี่ยอยากจะแบบว่าไปร่วมกิจกรรมช่วยกันคิดว่าอยากช่วยเป็นส่วนหนึ่งในการประหยัดของโรงแรมอย่างเงี้ยเราต้องทำยังไงบ้างอะคะ ก็พอดีเลยค่ะพอดีพี่ๆน้องๆกำลังคิดไอเดียกันอยู่ ถ้าได้หนู2 คนไปช่วยคิดเนี่ยก็คงจะดีนะคะ เป็นไงน้อง2 คนนี่ไม่เคยเห็นหน้าเลย เชิญเข้ามาหน่อยสิมาสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรครับ ชื่อต้าค่ะเพิ่งมาทำงานวันแรกแล้วก็สนใจว่าเห็นเขาบอกว่าที่นี่เขากำลังประชุมกันเรื่องแบบรักษาสิ่งแวดล้อมต่างๆ ก็เลยแบบอยากมีส่วนร่วม ก็จริงๆครับก็จริงๆแล้วเนี่ยคือทางโรงแรมเราเนี่ยเรามีโครงการตรงนี้มานานแล้วประมาณ 7-8 ปีนะฮะแต่ว่าตอนนี้เรากำลังพัฒนาอย่างต่อเนื่องปีที่แล้ว เราได้โรงแรมสีเขียวจากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมตรงนี้ ก็เลยแชร์ไอเดียกันว่า
เนี่ยน้องๆอาจจะมีช่วยกันคิดนิดนึงว่าในแง่ของการที่จะเป็นโรงแรมสีเขียวเพื่อความยั่งยืนเนี่ยมีไอเดียอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของการลดการใช้น้ำหรือประสิทธิภาพการใช้น้ำนะหรือว่าการลดขยะมูลฝอยซึ่งอย่างที่น้องได้ข่าวคือมีกองขยะที่โดนไฟไหม้ในกรุงเทพแถวกรุงเทพถ้าเราสามารถช่วยลดขยะได้ในเขตพื้นที่หัวหินมันก็จะช่วยได้ต่างๆหรือเอาขยะมารีไซเคิลมารียูสใหม่ตรงนั้นเป็นยังไงบ้างตรงนี้หรือว่าเรามองในแง่ของวัสดุอันตรายเรายังลดใช้สารเคมีได้ไหมตรงนี้ภายในโรงแรมเราเพื่อผู้ที่มาพักอาศัยหรือมาใช้บริการเราได้สัมผัสสารเคมีได้น้อยที่สุดน้องๆว่างน้องลองเดินดูในโรงแรมแล้วลองถามพนักงานดูว่าคุณอำนวยอยู่ไหนลองไปศึกษากับคุณอำนวยดูว่าเขาทำอะไรบ้างที่จะลดเรื่องขยะเรื่องพลังงานเรื่องการเอาของมาใช้ใหม่หรือการทำเรื่องปลูกผักสวนครัวเองเอามาใช้เรื่องลดมลภาวะต่างๆตรงนั้นเพราะว่าคุณอำนวยเนี่ยเขาจะเป็นทีมที่ช่วยซัพพอร์ตกับอีก3คนตรงนี้เข้ามานี่ก็คือถ้าหนูได้ไปคุยกับพี่อำนวยเนี่ยผมจะมีไอเดียดีๆที่มาช่วยทางนี้ใช่ไหมคะใช่ตรงนั้นมันจะได้เป็นปิ๊งไอเดียแล้วอย่าลืมนะว่าเราต้องมองถึงความยั่งยืนของธุรกิจตรงนี้ของการบริการในแง่ของที่พักที่เป็นสีเขียวแล้วก็ให้ลูกค้าเกิดความประทับใจตรงนี้โอเคค่ะงั้นเราไปหาไอเดียก่อนนะเราค่อยกลับมาใหม่เพราะตอนนี้เราคงไม่มีประโยชน์แน่ๆเยี่ยมหน่อยดีกว่าขอบคุณมากครับพี่ครับพี่อำนวยตรงไหนครับพี่อำนวยน่าจะอยู่ตรงจุดทางด้านหน้านะคะโอเคครับขอบคุณครับพี่คะจะไปหาพี่อำนวยไปได้ทางไหนคะไม่แน่ใจว่าอยู่ด้านหน้าหรือว่าอยู่ที่สวนผักอะค่ะอ้าวแล้วผมจะไปทางไหนอะแกงั้นไปทางนี้มาลองดูขอบคุณนะคะขอบคุณครับพี่เห็นพี่อำนวยหรือเปล่าครับพี่ครับพี่อำนวยครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับผมเดินหาพี่แบบโอ้ยนานมากกว่าจะเจอเห็นคุณอุดมเจ้าของอะค่ะเขาบอกว่าถ้าอยากมีไอเดียดีๆในการแบบว่าช่วยโรงแรมประหยัดเนี่ยต้องมาคุยกับพี่เลยได้ครับว่าแต่อันนี้มันอะไรกันนะคะพี่ปลูกเองทำไมอะอันที่ปลูกผักนี่เพื่อให้สำหรับลูกค้าที่มาพักในโรงแรมในรีสอร์ทของเรานะครับสำหรับพาร์ทเดี๋ยวผมช่วยลดเองนี่ง่ายๆอย่างนี้ใช่ครับแกวางต้นไม้เขาตายนะเฮ้ยเราลดนี่ยิ่งจะแบบงอกงามเจริญเติบโตแบบสุดๆนี่ว่าแต่อันนี้คือหลังจากปลูกเสร็จแล้วที่บอกให้ลูกค้ากินนี่คือเอาไปให้ที่ในห้องอาหารในห้องครัวนะครับในห้องครัวมันก็คือสลัดที่เรากินกันเมื่อเช้าใช่ไหมคะอ๋อมีหน้าว่ามันหวานๆอร่อยเชียวมันสดนี้แน่ๆเลยเพราะอันนี้นี่คือเป็นไอเดียพี่ที่เอาของที่ใช้แล้วมาตัดแต่งต่างๆอ๋อนี่คือพี่เป็นคนคิดเองหมดเลยครับผมแล้วพี่ทำเยอะแยะขนาดนี้พี่ได้เงินเดือนเพิ่มไหมครับอ๋อเรื่องเงินเดือนมันเรื่องนึงครับแต่ว่าเรามีความสุขกับการทำงานเพื่อให้องค์กรของเราอยู่รอดนะครับจริงคือช่วยกันคิดช่วยกันทำแล้วนอกจากตรงนี้ยังมีตรงอื่นอีกไหมคะมีครับมีอยู่ด้านนู้นนะครับเดี๋ยวพี่จะพาพวกหนูไปดูอะไรคะเนี่ยไปดูต้นพะยอมที่เราเพาะไว้นะครับอ๋อต้นพะยอมนี่มันกินได้ป่ะพี่พะยอมจะกินไม่ได้จะกินจะหอมครับแต่จะเป็นปีหนึ่งจะออกดอกอีกครั้งนึงแล้วไปไงมาไงพี่ถึงต้องมาเพาะต้นพะยอมอะคะจริงๆแล้วคือเราไม่ได้ตั้งใจเพราะคือดอกพะยอมนี่ร่วงลงมาพอลงมาเราก็กวาดลงไว้นะครับที่มันขึ้นมาเองพอขึ้นมาเองปั๊บเราก็มีไอเดียปั๊บถ้าเกิดเราเอาไปเพาะส่งกับหน่วยงานข้าราชการอะไรที่เขาต้องการหรือว่าเป็นกรมควบคุมป่าไม้เนี่ยก็น่าจะดีก็เลยบอกคุณอุดมว่าโอเคเราจะเพาะตัวนี้ไว้ให้นะว่าถ้ามีหน่วยงานไหนต้องการก็มาติดต่อเราได้เราไม่ได้ให้ไปปลูกอันนี้คือต้นอะไรนะคะอันนี้ก็เรียกเป็นผักชีฝรั่งครับอันนี้คือตัดเสร็จแล้วเราก็เอามาชำเพื่อที่จะเอาดอกเอาเมล็ดไปเพาะอีกทีหนึ่งครับแล้วอันนี้ไอเดียพวกนี้ค่ะสมมติว่าเวลาเราเสนอเจ้านายสิ่งนี้เสนอคุณอุดมแล้วถ้าเราแบบมันไม่ผ่านอย่างเงี้ยเราจะโดนด่าปะคะก็เหมือนกับเป็นการทดลองครับเราจะไม่ได้โดนด่าแล้วครับเป็นการทดลองปลูกว่าคือหนึ่งก็คือเราทดลองถ้าได้นี่เราก็เอาไปสู่ในครัวอีกเหมือนเดิมก็เหมือนการหมุนเวียนก็คือเหมือนว่าเขาก็คือแบบไม่ทำโทษคือเปิดโอกาสใช่เปิดโอกาสให้ลองศึกษาดูลองดูใช่ครับเราใส่เกินสักคอปเปอร์คะมาหน้าฟอนต์หน่อยค่ะช่วยพี่ทำงานหน่อยค่ะเสียงวอไงแค่พกวอมาดิครับพี่หนึ่งว่าไงครับคอปเปอร์มาช่วยงานพี่ที่หน้าฟอนต์หน่อยค่ะตอนนี้เลยเหรอครับพี่หนึ่งครับใช่
ช่ค่ะตอนนี้เลยค่ะ ครับพี่หนึ่งมีอะไรครับเมื่อกี้ ค่ะ เดี๋ยวฮอปเปอร์ช่วยพาลูกค้า2 ท่านเข้าห้องพักด้วยนะคะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ Oh, this is your bag? Yes. Yes. We will carry your bag to your room. Thank you ท็อปเปอร์แกลากไปเลย ได้ This way, please. This is your room, sir, and we hope you enjoy here and have a nice trip here. Thank you. I think it will be a very nice place. Thank you. Oh, nice room. Thank you. Thank you. Bye. แกเนี่ยเก่งภาษาอังกฤษเหมือนกันเนาะพี่หนึ่งครับงานที่ให้ท็อปกับป้าทำเมื่อกี้เนี่ยเสร็จแล้วครับแล้วมีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ ไม่มีหรอกค่ะ เมื่อกี้ดูแลลูกค้าดีไหมคะ ที่สุดเลยค่ะ เท่าที่จะทำได้ ได้ค่ะ ถ้าดูแลดีนะคะ เดี๋ยวลูกค้าเขาก็ประทับใจแล้วเขาก็จะกลับไปพักกับเราอีกครั้งหนึ่งเราจะได้มีลูกค้าเพิ่มมา แล้วถ้าดีจริงเขาก็จะบอกต่อเพื่อนๆเขาให้เขามาใช้บริการกับเราอีกใช่ค่ะ อย่างที่ผ่านๆมานะคะ ลูกค้าเขาประทับใจกับที่โรงแรมของเรา แล้วก็พนักงานที่ดูแลเขาอย่างดีเขาก็จะมีการส่งอีเมลมาอวยพรวันเกิดหรือว่าถ้าลูกค้าใช่ค่ะถ้าเผื่อมีน้องเขาก็จะส่งของขวัญมาให้ แสดงว่าบริการนี้เจ๋งจริงๆสุดยอดจริง ต่อไปเราต้องพยายามบริการให้ได้บ้าง แล้ววันนี้ได้ผู้ช่วยไหม วันนี้ไม่มีแล้วนะคะหมดแล้วเป็นที่เท่าที่ดูว่าน้องๆทำแล้ว แสดงว่าพี่ยกหนี้สินให้ผมแล้วใช่ไหมครับ แกกล้าขอเขาอย่างนี้เลยเหรอ ใช่ปะครับ ใช่ค่ะ เย้ขอบคุณครับ ขอบคุณนะคะโหได้ความรู้ไม่พอ ได้ยกหนี้กินข้าวฟรี สุดยอด เขาวหน้าเตรียมเงินมาให้พร้อมนะคะ เฮ้ยป้า ฮะ ดูนี่ดิ ใครแอดมาก็ไม่รู้ หน้าตาคุ้นๆอย่างกับฝรั่งที่เราไปส่งเลย เฮ้ยแกเขาพิมพ์มาด้วยแกลองแปลให้ฉันฟังหน่อยดิ แหมส่งมาให้ก็ไม่แปลเองเขาเขียนว่า ขอบคุณที่ต้อนรับเป็นอย่างดี เขาประทับใจมากแล้วเขาบอกว่าถ้าเขามีโอกาสเขาก็จะกลับมาอีก เห็นไหมเขาประทับใจฉัน ไม่เขาประทับใจการบริการของฉัน เหรอ นี่เฉยเลยแต่ฉันว่านะโรงแรมนี้ก็ดีนะ เอาใจใส่ลูกค้าคิดดูดิมีที่ไหนอะพอลูกค้ากลับประเทศไปแล้วเนี่ยเขายังส่งเมลกลับมาคุยกันอยู่เรื่อยๆเลยถามสารทุกข์สุขดิบมีส่งของมาให้ด้วยอะอย่างที่พี่หนึ่งบอกอะ สงสัยจะได้ของขวัญวันเกิดจากฝรั่งนั้นเลย โหได้แค่ลายอันเดียวเอาใหญ่เลยนะ นี่แก นอกจากเขาจะดูแลเรื่องการบริการแล้วนะ เรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ย โรงแรมนี้สุดยอดมาก มันเป็นการรับผิดชอบต่อสังคมอ่ะ ทุกเม็ด แกง่วงแล้วนอนดีกว่า ฉันควรพูดไม่ใช่หรอป้าพาคนอื่นมาเหนื่อยแล้วยังจะหงุดหงิด เป็นยังไงกันบ้างครับกับสุดยอดต้นแบบองค์กรของเราในวันนี้เราเห็นการมีส่วนร่วมของพนักงานนะบางทีผมก็ไม่อยากจะเชื่อนะว่า พอเป็นโรงแรมที่แบบดูมีสไตล์มีคลาสอย่างเงี้ยพนักงานจะมีส่วนร่วมอ่ะ ค่ะพูดถึงนะมีส่วนร่วมไม่พอนะในการทำนู่นทำนี่แต่ที่ชอบจริงๆนะคะชอบที่เขาเสนอความคิดอ่ะคือปกติแล้วเนี่ยพนักงานเนี่ยต้องทำอย่างเดียวใช่ไหมคะทำอย่างเดียวโอเคเขาบอกว่าทำอะไรเราก็ทำอย่างนั้นแต่นี่เหมือนเขานอกกรอบเขาหลุดไปเป็นความเป็นเจ้าของนะคะดร.คะข้อดีของการที่จะให้พนักงานเนี่ยมีส่วนร่วมโดยการเสนอความคิดเห็นเนี่ยมีผลต่อการพัฒนาองค์กรยังไงบ้างคะดร.ก็เวลาเราอยากให้มันเกิดสิ่งใหม่ๆนะครับเราจะคิดเองคนเดียวก็ได้นะแต่ว่าองค์กรเราเนี่ยมันไม่ได้มีเราอยู่คนเดียวไงคือถ้าสมมุติว่าเราสามารถทำให้ทุกคนเนี่ยเขาช่วยเราในการเสนอความคิดเห็นเราจะได้ก็คืออันแรกก็คือเราจะได้ไอเดียที่มันหลากหลายอันที่สองเนี่ยเราจะได้
การที่พนักงานของเรามีส่วนร่วมในองค์กรของเราด้วยเขารู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของเราด้วยเพราะเราฟังความเห็นเขานะครับแล้วก็เราก็มีขั้นตอนของเราว่าเราจะเลือกแบบไหนไม่เลือกแบบไหนใครที่เสนอไอเดียดีๆเราจะมีการให้รางวัลไหมพวกนี้มันเป็นวิธีการสร้างการมีส่วนร่วมเหมือนเขาผูกพันกับเราอย่างนี้ใช่ไหมคะก็เขาเป็นคนเสนอเขามีความรู้สึกว่าเขามีคุณค่าอยู่ในองค์กรแห่งนี้ไม่ใช่แค่มาถึงก็มารับเงินค่าจ้างรายวันแล้วก็แค่ปัดกวาดเช็ดถูแต่เพียงอย่างเดียวเวลาเขาพูดมีใครบางคนฟังและคนนั้นเป็นเจ้าของนี่นะแต่ว่าเวลาที่คุณครูเนี่ยสอนเด็กนักเรียนในห้องเนี่ยคำถามเวลาคุณครูถามว่ามีใครมีความเห็นไหมออกอะไรไหมเด็กนักเรียนไม่ค่อยตอบเลยก็คุณครูไม่รอฟังนักเรียนตอบเลยครับนักเรียนไม่ทันเลยตอบครูไม่เฉลยแล้วพอมาเป็นกรณีนี้เนี่ยพนักงานอยากจะมีอะไรให้จริงๆหรอหรือว่าเขาไม่ได้แค่อยากจะแบบมาทำงานแล้วก็กลับบ้านครับดร.ผมว่าไอ้สิ่งที่มันอยู่ลึกๆในของคนทุกๆคนเนี่ยก็อยากจะให้มีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีคุณค่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราได้รับการยอมรับนะครับจากเพื่อนร่วมงานเราจากเจ้านายเราเนี่ยผมว่ามันเป็นอีกเรื่องหนึ่งนอกเหนือจากไอ้ค่าตอบแทนนะครับมันมีความรู้สึกภูมิใจนะครับมันมีรู้สึกว่าตัวเองสำคัญดังนั้นการที่จะให้พนักงานเนี่ยได้สามารถเสนอไอเดียมันเป็นการสร้างการมีส่วนร่วมแล้วก็อย่างที่เราคุยกันในเบรกที่แล้วที่บอกว่าการสร้างความรู้สึกการเป็นเจ้าของไอ้นี่มันเป็นขั้นตอนอันหนึ่งด้วยเหมือนกันนะครับมันเป็นเหมือนกับมันเป็นเหตุมันเป็นผลกันนะครับก็คือผลถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้เขามีความรู้สึกในการที่จะเป็นเจ้าของนะครับเหตุก็คือว่าต้องหาวิธีการให้เขาเนี่ยมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมต่างๆในเรื่องของการตัดสินใจกิจกรรมเนี่ยสำคัญนะครับจะเอาใช้วิธีแบบที่คุณยุพูดแบบพูดเฉยๆมันได้ผลส่วนหนึ่งนะฮะแต่ถ้าให้เขาเป็นคนเสนอให้เขาร่วมกันทำมันจะได้ผลมากกว่าฟังดูแล้วเริ่มรู้สึกน่าสนใจแต่ผมว่าไม่ง่ายเลยนะแล้วโอนเนอร์อย่างบ้านทะเลดาวเนี่ยเขาทำได้ยังไงช่วงหน้าเราไปคุยกับเจ้าของบ้านทะเลดาวหัวหินรีสอร์ทกันครับจุดเริ่มต้นของบ้านทะเลดาวเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงบ้างคะเราเป็นจุดวิกฤตที่ต้องมาทำธุรกิจโรงแรมเพราะว่ามันผันผวนจากธุรกิจต้มยำกุ้งเคยมีคนบอกไว้ว่าให้ปลา1 ตัวเขาจะอิ่มไปได้เพียง1 มื้อและถ้าสอนให้เขาหาปลาเขาจะมีกินไปได้อีกนานแต่จะดีกว่าถ้าสอนให้เขารู้ว่าจะเพิ่มมูลค่าของปลาได้โดยวิธีใดต่อยอดความรู้เพิ่มมุมมองทางธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย UTCC Business Smartขอของขวัญด้วยนะจ๊ะ2,300 บาทค่ะขอบคุณครับเลือกของขวัญแทนใจอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เหล้าให้เหล้าเท่ากับแช่งจากสสส.ในทุกวันนี้คนรุ่นใหม่สนใจทำงานระหว่างเรียนไปดูพวกเขากันดีกว่าค่ะตอนที่เราจะเข้ามาเรียนที่นี่เราก็ฝันเพราะอยากจะเปิดธุรกิจสนับสนุนใครที่อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองในขณะที่เรียนอยู่ระหว่างเรียนเนี่ยเราก็อยากจะทำงานส่วนตัวไปด้วยหามหาวิทยาลัยที่สามารถตอบโจทย์เราตรงนี้ได้เป็นมหาวิทยาลัยอันดับต้นๆในเรื่องการบริหารธุรกิจค่ะมาเรียนมหาวิทยาลัยของการค้าไทยครับมั่นใจและที่สุดจริงๆมหาวิทยาลัยของการค้าไทยครับมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเปลี่ยนทุกความชอบให้เป็นจริงขอของขวัญด้วยนะจ๊ะ2,300 บาทค่ะขอบคุณครับเลือกของขวัญแทนใจอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เหล้าให้เหล้าเท่ากับแช่งจากสสส.ในทุกวันนี้คนรุ่นใหม่สนใจทำงานระหว่างเรียนไปดูพวกเขากันดีกว่าค่ะตอนที่เราจะเข้ามาเรียนที่นี่เราก็ฝันเพราะอยากจะเปิดธุรกิจสนับสนุนใครที่อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองในขณะที่เรียนอยู่ระหว่างเรียนเนี่ยเราก็อยากจะทำงานส่วนตัวไปด้วยหามหาวิทยาลัยที่สามารถตอบโจทย์เราตรงนี้ได้เป็นมหาวิทยาลัยอันดับต้นๆในเรื่องการบริหารธุรกิจค่ะมาเรียนมหาวิทยาลัยของการค้าไทยครับมั่นใจและที่สุดจริงๆมหาวิทยาลัยของการค้าไทยครับมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเปลี่ยนทุกความชอบให้เป็นจริง
14 นาฬิกาศูนย์วิจัยกสิกรไทยคาดแนวโน้มการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นไทยในสัปดาห์หน้าดัชนีอาจปรับตัวผันผวนจากแรงขายทำกำไรขณะที่ตลาดยังคงให้น้ำหนักกับปัจจัยต่างประเทศอาทิการรายงานตัวเลขทางเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐโดยคาดว่าดัชนีหุ้นไทยจะมีแนวรับที่ 1,395 จุดและ 1,380 จุดขณะที่แนวต้านคาดว่าจะอยู่ที่ 1,424 และ 1,440 จุด 14 นาฬิกา 39 นาทีเลขาธิการกปปส.สุเทพเทือกสุบรรณและแกนนำกปปส.ร่วมกันประกอบพิธีพุทธาภิเษกพระพุทธประชานรมิตรพิชิตมารบริเวณโดม 1 สวนลุมพินีเพื่อสร้างขวัญกำลังใจก่อนเตรียมเคลื่อนไหวใหญ่อีกครั้ง 15 นาฬิกา 27 นาทีสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงเม็กซิโกยืนยันคนไทยในเม็กซิโกซึ่งส่วนใหญ่เป็นพนักงานโรงแรมปลอดภัยดีหลังเกิดเหตุแผ่นดินไหวในเม็กซิโกรุนแรงสูงถึง 7.2 เมื่อวานนี้ 15 นาฬิกา 45 นาทีสำนักข่าวยนฮับรายงานวันนี้ว่าบริษัทชงแฮจินมารีนเจ้าของเรือโดยสารเซโวของเกาหลีใต้ที่ประสบอุบัติเหตุอับปางเคยมีประวัติเกี่ยวกับอุบัติเหตุทางเรือหลายครั้งโดยเรือของบริษัทเคยเจอปัญหาเครื่องยนต์ขัดข้องและประสบอุบัติเหตุชนกันในเกือบทุก 2-3 ปีในช่วงหลายปีผ่านมาคราวนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่วงสุขชวนคุยครับพวกเรานะครับนั่งอยู่กับคุณอุดมศรีมหาโชตะเจ้าของนะครับของบ้านทะเลดาวหัวหินรีสอร์ทครับคุณอุดมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะจุดเริ่มต้นของบ้านทะเลดาวเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงบ้างคะการที่เราไม่มีประสบการณ์ด้านโรงแรมเพราะว่าเราเป็นจุดวิกฤตที่ต้องมาทำธุรกิจโรงแรมเพราะว่ามันผันผวนจากธุรกิจต้มยำกุ้งตอนปี 40 ของที่บ้านเราก็เลยต้องผันแปรมาทำธุรกิจโรงแรมจากเดิมที่เป็นบ้านพักตากอากาศของที่บ้านแล้วก็มาดูว่าโอเคทำโรงแรมแล้วเนี่ยคอนเซปต์ไหนที่จะถูกใจลูกค้าแล้วถูกใจกับตัวที่เราต้องการเข้าไปบริหารด้วยแล้วก็มองว่า1โอเคเราชอบเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องต้นไม้อันที่2เรามองว่าจะทำไงให้ลูกค้ามาพักแล้วเหมือนอยู่บ้านที่เราเริ่มให้พนักงานเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการคิดว่าคนนี้ออกไอเดียแบบนี้คนนี้ออกไอเดียแบบนี้คือในข้อกำหนดของโรงแรมใบไม้เขียวโรงแรมที่เป็นมิตรสิ่งแวดล้อมเนี่ยเขาจะต้องให้คณะกรรมการพนักงานของทุกๆแผนกตั้งเป็นคณะกรรมการเรื่องสิ่งแวดล้อมขึ้นมาเขาบอกว่าคุณอุดมคราวหลังคุณไม่ต้องมาพรีเซนต์เลยนะครั้งแรกๆเขาให้ผมพรีเซนต์แต่ตอนหลังๆเนี่ยเขาบอกผมขอเชิญพนักงานทุกแผนกเข้ามาผมต้องการให้พนักงานเนี่ยมาเรียนรู้จากผมจากการมาแนะนำหรือการมาอธิบายว่าโอเคคุณทำอะไรบ้างเพราะว่าถ้าผู้บริหารพรีเซนต์เองเขาไม่เชื่อเขาอยากจะถามเลยว่าพนักงานอย่างคนสวนของเรานะหรือช่างหรือแม่บ้านหรือFB หรือห้องอาหารห้องครัวเขาทำอะไรบ้างเพราะว่าเขารู้เลยว่าถ้าผู้บริหารทำเนี่ยผักชีเต็มหมดแต่เขาอยากรู้ว่าเด็กจะปลูกผักชีเป็นไหมเข้าใจจริงไหมผักชีที่เขาปลูกไม่ใช่ผู้บริหารปลูกตรงนี้แล้วดูดมปลูกฝังยังไงให้พวกพนักงานเขาตระหนักในเรื่องพวกนี้คือเมนหลักเลยจริงๆเนี่ยคือเท่าที่เรามองว่าถ้าผู้บริหารหรือโอนเนอร์ไม่ลงไปจัดการจริงจังกับเรื่องการทำเป็นโรงแรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยพนักงานเขาก็จะไม่ทำตามเราเลยมองว่าเราเป็น SME โรงแรมเล็กๆผู้บริหารเนี่ยควรจะต้องไปคุกคีกับเขาไปทำกับเขาไปศึกษากับเขาเริ่มเข้าไปลงไปคลุกคลีเองแน่นอนพนักงานหลายคนก็ยังไม่ได้อินกับคอนเซปต์ของกรีนหรืออีโคหรือเปล่าใช่ครับเราก็ต้องเอาพนักงานเนี่ยเข้าไปอบรมส่งเข้าไปอบรมบ้างอะไรบ้างอย่างตัวที่อุปกรณ์การใช้ในห้องพัก Amenity แชมพูสบู่นะฮะตัวนี้เองเนี่ยเมื่อก่อนเราซื้อขวดแชมพูมาแล้วก็พนักงานใช้ก็ต้องลูกค้าใช้ก็ต้องทิ้งเสียดายเหลือแชมพูบ้างขวดพลาสติกเราเสียหายไปเยอะตรงนั้นแล้วก็เข้าโครงการเขาบอกว่าเนี่ยคุณเอาเงินทิ้งไปทำไมคุณไม่เปลี่ยนเป็นขวดรีฟิลคือเราก็เซฟเรื่องขยะเรื่องลดโลกร้อนด้วยแล้วก็ใช้เป็นขวดรีฟิลแต่น้ำยาแชมพูถูเรายังซื้ออยู่ตอนหลัง
เราเริ่มไปศึกษาก็มีเพื่อนคนหนึ่งที่ทำโรงแรมกลุ่มเดียวกันอยู่ทางพิษณุโลกเขาก็มีอบรมด้านนี้เหมือนกันอยู่ในกลุ่มเดียวกันเราก็ส่งพนักงานเราไปอบรมวิธีการทำแชมพูสบู่เป็นเหมือนใช้เอง มีวิธีการแบ่งหน้าที่ของพนักงานยังไงคะว่าพนักงานคนนี้จะต้มแชมพูพนักงานคนนี้จะทำ EM อย่างเงี้ยค่ะคืออย่างนี้ฮะเราการบริหารการจัดการเนี่ยเราจะมองในแง่ของการอยู่ร่วมกันเหมือนเป็นครอบครัวพนักงานคนหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ว่าทำเฉพาะหน้าที่เดียวคือถ้าฟอนต์ทำฟอนต์อย่างเดียวหรือแม่บ้านทำแม่บ้านอย่างเดียวห้องอาหารทำห้องอาหารอย่างเดียวมันจะไม่ใช่คอนเซปต์ของเราแล้วตอนนี้สังเกตดูโรงแรมใหญ่ๆองค์กรใหญ่ๆคนหนึ่งจะต้องมีมัลติฟังก์ชันเราก็เลยมองว่าเนี่ยพนักงานคนหนึ่งต้องเรียนรู้หลายๆหน้าที่ต้องช่วยเหลือกันเราไม่สามารถจ้างพนักงานเยอะๆเข้ามาแล้วก็ต่างคนต่างทำแค่หน้าที่เดียวมันไม่ได้นะฮะตรงนี้เราก็เลยมองว่าโอเคเราให้คำถามพนักงานว่าอย่างน้อยเนี่ยถ้าคุณบอกว่าคุณไม่พอคุณต้องการพนักงานเราถามว่าแล้วถ้าให้ผมจ้างได้แต่รู้ไหมฮะตัวหนึ่งคือที่คุณจะรายได้น้อยลงคืออะไรตัวเซอร์วิสชาร์จเพราะจำนวนพนักงานที่ได้มาพนักงานโรงแรมทุกคนหวังเซอร์วิสชาร์จใช่สำคัญมากๆก็คือถ้าคุณตัวหารคุณเยอะคุณจะได้ลดลงแต่ถ้าคุณรักษาพนักงานตัวหารที่จำนวนพนักงานเท่าเดิมแต่คุณช่วยกันทำงานไม่ดีกว่าคุณได้รายได้เซอร์วิสชาร์จเพิ่มขึ้นตรงนั้นแล้วก็อีกอันนึงเรามองว่าจะให้เขาร่วมกันได้ยังไงเนี่ยคือ1มีเวลามีโครงการหนึ่งของ Thailand Tourism Award ครั้งที่8นะฮะมาตรวจแล้วก็มีทีมคนมาตรวจคนหนึ่งเขาก็อยู่ในที่ประชุมเนี่ยเขาก็ว่าผมว่าคุณอุดมนะคุณก็มีความรู้เยอะแยะไปอบรมเราก็เจอกันบ่อยนะทำไมคุณไม่ทำนู่นไม่ทำนี่คือเขาว่าผมต่อหน้าพนักงานซึ่งโอเคเราก็เงียบนะแต่พนักงานเขารู้ว่าทำไมเขาไม่ทำนู่นไม่ทำนี่ทำให้เจ้านายโดนดุบ้างอะไรบ้างตรงนี้ไงเขาเลยมองว่าต่อไปหลังจากนั้นผมบอกเนี่ยโอเคเป็นไงเนี่ยคุณไม่ทำตามที่ผมบอกหรือไม่ช่วยกันเนี่ยสุดท้ายคนนอกเขามองว่าทำไมผู้บริหารไม่ทำอะไรเลยดังนั้นมันก็เป็นตัวจุดหนึ่งผมมองนะแต่เราถือว่าเราไม่เสียหน้าเราถือว่าเป็นการดีที่เขาเข้ามาช่วย verify เข้ามาช่วยอบรมพนักงานของเราช่วยให้พนักงานมีความกระตือรือร้นตลอดเวลาตรงนั้นเพราะคุณอุดมเอาระบบครอบครัวมาใช้กับพนักงานแต่ว่าก็ต้องยอมรับระบบครอบครัวเนี่ยจะมีทั้งข้อดีและข้อเสียและเป็นระบบที่แปลกใหม่มากอัตราการลาออกหรืออัตราการเปลี่ยนงานของพนักงานคือจริงๆแล้วเนี่ยเราใช้ระบบครอบครัวจริงแต่เราก็มี organization คือเราผสม mix ระหว่างinternational กับระบบ family business ตรงนั้นเข้ามาเพราะว่าประสบการณ์ผมเนี่ยเราเคยอยู่ international มาก่อนเราก็มองว่าเราจะมาผสมผสานกันยังไงตรงนั้นให้การบริหารนะทั้งเป็น family ทั้งเป็น international เป็นที่ยอมรับของทั่วไปคนที่เข้ามาตรงนั้นเราก็เลยมองว่าโอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่า1เราต้องมีวิสัยทัศน์ให้กับพนักงานวิสัยทัศน์ของเราคืออะไรก็คือว่าความสัมพันธ์ของพนักงานกับลูกค้าของเจ้าของแล้วก็เราขาดไม่ได้คือชุมชนคนที่อยู่ร่วมเราเพราะเราจะอยู่ร่วมกันได้เนี่ยก็คือต้องมีลูกค้าพนักงานโอนเนอร์และชุมชนอันนี้เรายังอยู่ในวิสัยทัศน์ของเราแล้วก็ขาดไม่ได้คือความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมการบริการซึ่งมีความซื่อสัตย์ความสะอาดอะไรต่างๆที่เป็น international มาตรฐานสากลตรงนั้นมันจะอยู่ในวิสัยทัศน์ที่เราจะให้กับพนักงานทุกคนได้รับรู้ว่า1โอเคพนักงานเนี่ยสามารถที่จะบริการคอนเซปต์ของโรงแรมบ้านเทดาวเป็นยังไงตรงนั้น2เรามองว่าการที่จะพัฒนาอย่างต่อเนื่องเราใช้คอนเซปต์ของ continuous improvement คือการพัฒนาอย่างต่อเนื่องถ้าเราไม่มีไอเดียใหม่ๆการทำธุรกิจมันก็ยังไม่ยั่งยืนเรามองถึงความยั่งยืนของธุรกิจว่าโอเคจะทำไงพัฒนาอย่างต่อเนื่องก็คือเราก็ต้องเอาบุคคลภายนอกเข้ามาช่วยในการตรวจสอบของเราทุกๆปีเนี่ยผมจะต้องมีอย่างน้อย1โครงการจะต้องมีทีมภายนอกเข้ามาตรวจสอบของเราว่าโรงแรมเราเป็นยังไงเหมือนกับเป็นการกระตุ้นให้พนักงานทำงานต่อเนื่องตลอดเวลาเพราะเราเจอประสบการณ์นี้จากประสบการณ์ที่เราเป็นทำงานเป็นลูกจ้างเขามาก่อนตรงนั้นอันที่3เรามองว่าการที่เราจะพนักงานเข้ามาส่วนร่วมนั้นเนี่ยถ้าบริษัทโตพนักงานก็ต้องโตไปด้วยกันดร.ค่ะข้อดีของการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างโอนเนอร์หรือว่าเจ้าของนะคะกับพนักงานเนี่ยส่งผลดีกับธุรกิจอย่างไรบ้างคะดร.ก็ผมว่าเดี๋ยวนี้คนยุคใหม่นะครับโดยเฉพาะธุรกิจที่มันเป็นธุรกิจเซอร์วิสอะเราก็อยากจะได้การทุ่มเทแรงกายแรงใจจากพนักงานเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องให้เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของเราอย่างแท้จริงถ้ามันแยกส่วนกันระหว่างโอนเนอร์กับตัวพนักงานเนี่ยมันชัดเจนเกินไปเขาก็จะแค่ทำตามหน้าที่แต่ว่าจริงๆแล้วในการทำงานเนี่ยมันจะมี extra work ซึ่งมันไม่รู้หรอกว่าตรงนี้ขอบเขตตรงนี้มันหน้าที่ของใครกันแน่โดยเฉพาะธุรกิจเซอร์วิสนะครับมันจะมีช่องว่างไม่ได้เลยมันต้อง
สามารถสอดรับแล้วก็อะไรตอบสนองทุกๆสถานการณ์ที่บางทีเราไม่คาดฝันว่ามันอาจจะเกิดขึ้นอย่างลูกค้าต้องการอะไรเป็นพิเศษขึ้นมาหรือว่ามีเรื่องอะไรที่มันเจนเร่งด่วนขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าพนักงานมีใจและมีความรู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทแห่งนี้รีสอร์ทแห่งนี้นะครับเขาก็จะยินดีแล้วก็เต็มใจในการทำให้เราสามารถฟีลทุกๆเรื่องได้วางมือได้นะครับอย่างวันนี้คุณอุดมมาอยู่กับเราได้เนี่ยก็วางมือที่รีสอร์ทได้ไม่ต้องห่วงพนักงานจัดการให้แต่ถ้าเกิดว่าพนักงานเราไม่ได้มีความทุ่มเทหรือว่าเต็มที่กับการทำงานเนี่ยก็ปล่อยมือวางมือไม่ได้เลยค่ะดร.ค่ะดร.ว่าตรงที่เราเนี่ยมีความสัมพันธ์กับพนักงานที่ดีเนี่ยทำให้พนักงานเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขามีเซนส์ออฟโอนเนอร์ด้วยหรือเปล่าคะใช่ครับใช่ครับก็เดี๋ยวนี้คนยุคใหม่ต้องการเรื่องพวกนี้ไม่ใช่แค่มาทำงานแล้วก็อะไรครับทำตามหน้าที่แล้วก็รับเงินแล้วก็จากกันไปคนพวกนี้เขาต้องการคุณค่าอะไรบางอย่างกันในชีวิตเหมือนกันนะไม่ใช่ต้องการเฉพาะเงินแต่เพียงอย่างเดียวเขารู้สึกว่าเขาเป็น somebody ใน some place ถูกไหมฮะผมว่าตอนนี้มันเป็นเทรนด์ของคนยุคใหม่ทุกวันหลายๆคนต้องอยากรู้แน่เลยว่าทำยังไงให้พนักงานทำให้รู้สึกว่าเป็น sense of owner ก็จริงๆแล้วเนี่ยคือมันจะเกี่ยวเนื่องกันกับลูกค้าของเราด้วยส่วนหนึ่งคือผมก็จะเล่าให้ฟังว่าลูกค้าของเราส่วนหนึ่งจะเป็นลูกค้าทางยุโรปสแกนดิเนเวียหรือเดนมาร์กที่เขามาพักที่เราหนีหนาวจากบ้านเขามาทียาวมาอยู่ที2-3 อาทิตย์หรือบางคนเป็นเดือนซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับพนักงานเพราะว่าอะไรรู้ไหมลูกค้าที่เขาเป็น return customer มาที่เราก่อนที่จะเข้ามาเขายังอีเมลมาถามผมหรืออีเมลคุยกับลูกค้าเลยว่าเนี่ยมิสเตอร์นี้ยังอยู่ไหมคุณคนนี้ยังอยู่ไหมหรือแม้กระทั่งนี่คือเขาถามถึงพนักงานทั้งพนักงานฮะเพราะเขาอยากจะเจอดร.เอกเมื่อกี้ผมกลับไปที่ประเด็นที่เมื่อกี้ดร.เอกพูดถึง sense of ownership ให้กับพนักงานกับอีกประการหนึ่งคือพนักงานควรจะต้องมีความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวแต่พอเราพูดถึงความเป็น family business กับพอพูดถึงเนี่ยเป็น self ownership เนี่ยมันดูเหมือนกับมันเป็นทางแยกคนละทางแบบนี้หรือเปล่าครับดร.ไม่ครับตัว family business เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอย่างของบ้านทะเลดาวเนี่ยไอ้ตัว family business มันจะต้องมีองค์ประกอบอย่างน้อย3เรื่องก็คือเรื่องแรกก็คือว่าเรื่องของกลุ่มของทางโอนเนอร์เองนะครับก็คือความเป็น ownership บางทีเนี่ยอาจจะไม่ใช่ครอบครัวนี้ครอบครัวเดียวที่มีความเป็นเจ้าของอาจจะมีครอบครัวอื่นมาเกี่ยวข้องด้วยอันนี้พูดในหลักการนะครับมีเรื่อง ownership owner เนี่ยอาจจะไม่ต้องเข้าไปบริหารก็ได้นะอาจจะเป็น owner เฉยๆแล้วเรามีผู้จัดการคอยดูแลก็ได้บทบาทของ owner อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้เป็นเรื่องของอันที่2นะครับเป็นเรื่องของ management เป็นเรื่องของ management ก็คือเรื่องของการบริหารจัดการfamily business เนี่ยด้วยความที่เขาบางทีหมวกบางทีมันก็สับสนเหมือนกันดังนั้นเขาต้องแยกกันบางทีเราทำหน้าที่เป็นผู้บริหารเราก็ต้องตัดสินใจผู้บริหารจะเห็นแต่เฉพาะว่าเขาเป็น family member เราแล้วเราจะต้องtreat เขาเป็นพิเศษเขาจะต้องมีอะไรเป็น privilege ไม่ใช่ที่แบบนั้นไม่ได้นั่นก็คือหมวกของการเป็นมืออาชีพอันที่3เนี่ยซึ่งสำคัญก็คือคนที่ช่วยเราทำงานทั้งหลายนะครับก็คือพวก employee นะครับฉะนั้นเนี่ยถามว่า family business เกี่ยวข้องกับ3เรื่องนี้ต้องเกี่ยวข้องครับเพราะว่าถ้าไม่งั้น family ทำเองตายครับยิ่งธุรกิจใหญ่ขึ้นถูกไหมมากขึ้นเราเป็น family member เราจะทำไหวได้ยังไงเราต้องเป็นทั้งเจ้าของต้องบริหารและแถมยังต้องมาทำงานเองหมดทำไม่ได้เราต้องพึ่งพิงคนอื่นถูกไหมฮะคือดูจากใน VTR ค่ะเราชอบตรงที่พนักงานเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาสินค้าต่างๆที่อยู่ในโรงแรมด้วยเช่นเดียวกันอย่างเงี้ยเรามีวิธีทำให้เขาอยู่ดีๆเสนอไอเดียอย่างนั้นออกมาเป็นรูปธรรมได้ยังไงอะคะก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเห็นวิธีการที่เราทำงานเรามีทีมจากข้างนอกเข้ามาออดิตคือเราส่งประกวดเนี่ยผมบอกได้เลยว่าบ้านเทดาเนี่ยมีรางวัลเยอะมากเต็มเชลเลยฮะไม่ว่าเป็นมาตรฐานที่พักโรงแรมเราได้3ดาวจริงแต่การบริการเราบอกเลยไม่แพ้4ดาว5ดาวนะหรือว่าจะเป็นโรงแรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะฮะโรงแรมของกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมตรงนี้ที่เราเข้าเป็นเหมือนกับว่าเป็น original project นะฮะเพราะว่าเราเป็นต้นแบบให้กับโรงแรมอื่นๆ SME ที่เขามีโครงการตรงนี้มาเพราะอีกหน่อยเนี่ยการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐเองเนี่ยเขาจะมองเรื่อง Green Procurement ละเราก็พยายามบอกโรงแรมว่าเล็กๆ SME ผมจะเป็นวิทยากรเหมือนกันไปบอกว่าคุณต้องพัฒนาตรงนี้ขึ้นมาแล้วนะหรือว่ารางวัลไม่ว่าเป็นเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาใช้ในแง่ของการบริหารการจัดการนะหรือว่าในแง่ของการเป็น
ธรรมาภิบาลหรือว่าผู้ government ต่างๆที่เราก็ได้รางวัลประกาศเกียรติบัตรจากทางหอการค้าหรือภาคหอการค้าตรงนั้นคือจะค่อยหลากหลายไม่เป็นเน้นเรื่องของธุรกิจโรงแรมแล้วเราจะเป็นเน้นธุรกิจที่หลากหลายเพื่อให้เขาเห็นว่าต่อไปมีองค์กรข้างนอกเข้ามาทุกปีอย่างน้อย1 ครั้งเขาต้องมีเตรียมที่จะต้องทำอะไรบ้างผมได้ยินว่าพนักงานคนไหนที่ออกไอเดียดีๆคุณอุดมมีรางวัลให้ด้วยคืออย่างนี้ทุกๆปีเนี่ยเราจะมีจัดงานFamily Day หรือ Star Party นะตอนช่วงประมาณเดือนกันยายนเป็น Low Season แล้วก็เราก็จะมีรางวัลให้กับพนักงานนะแล้วก็รางวัลหนึ่งที่ผมใส่ไว้เลยคือรางวัลที่ดูแลเรื่องความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะเป็นกลุ่มหรือเป็นทีมก็ได้ตรงนี้เข้ามานะก็เราจะมีประกาศนียบัตรแล้วก็มีรางวัลให้เป็นเหมือนรางวัลให้ปลอบใจเขาที่บอกว่าจำเป็นว่าอุตสาหกรรมบริการต้องเริ่มต้นที่พนักงานใช่เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าทำให้ดีเนี่ยมันจะเป็นจุดแข็งถูกไหมฮะเรามีคือผมถามว่ารีสอร์ทในหัวหินมีเยอะไหมมันมีเยอะถามว่าสวยไหมมันสวยมีเงินเนี่ยจะสร้างให้มันสวยยังไงก็ได้แต่ว่าไม่ใช่ทุกรีสอร์ทนะที่พนักงานจะให้บริการด้วยความเต็มใจแล้วก็ให้บริการที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยผมต้องใช้คำของคุณอเนกจากตอนที่แล้วเขาใช้คำว่าผูกใจนะสามารถผูกใจลูกค้าได้ตรงนี้ถามว่าเราจะใช้เครื่องจักรหรือว่าจะใช้ไอ้ห้องสวยๆเราผูกไม่ได้มันต้องพนักงานเท่านั้นถูกไหมฮะดังนั้นถ้าเราสามารถเทรนพนักงานหรือว่าสร้างให้เขาเนี่ยมีเซอร์วิสมายที่ดีนะครับผมเชื่อว่ามันจะกลายเป็นจุดแข็งเหมือนที่บ้านทะเลดาวเป็นตอนนี้ซึ่งจริงๆวันนี้ครับคุณผู้ชมครับคุณอุดมนะครับก็มีของรางวัลมอบให้กับผู้โชคดีด้วยนะครับนี่เลยเป็นกิฟต์วอเชอร์ครับ1 คืนสำหรับ2 ท่านนะครับรวมอาหารเช้าห้องสตูดิโอที่บ้านทะเลดาวหัวหินรีสอร์ทครับง่ายนิดเดียวแค่เข้าไปกดไลค์ Facebook ของเรานะ Happy SME แล้วก็ไปตอบคำถามผู้โชคดีอาจเป็นคุณได้ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับพี่อุดมมากครับขอบคุณครับขอบคุณค่ะและนี่แหละครับหนึ่งในรีสอร์ทนะครับที่ทาง Happy SME คัดสรรมาเพราะเรามองว่าคอนเซ็ปต์ของรีสอร์ทครับที่มองเห็นพนักงานเนี่ยเป็นหนึ่งในครอบครัวไม่ใช่แค่เพียงพนักงานที่เป็นครอบครัวแขกที่เข้ามาพักก็เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวของบ้านทะเลดาวแห่งนี้นะครับผู้บริหารหรือโอนเนอร์ไม่ลงไปจัดการจริงจังกับเรื่องการทำเป็นโรงแรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยพนักงานเขาก็จะไม่ทำตามเราเลยมองว่าเราเป็น SME โรงแรมเล็กๆผู้บริหารเนี่ยควรจะต้องไปคุกคีกับเขาไปทำกับเขาไปศึกษากับเขาโอ้คุณยุเสียดายจริงๆเลยอ่ะเสียดายอะไรคะเนี่ยส่งผู้สังเกตการไปอ่ะผู้สังเกตผมตั้งใจนะจะให้เป็นพนักงานสุดท้ายกลับมาแฮปปี้ได้ทั้งเที่ยวเห็นภาพของรีสอร์ทโอ้โหริมทะเลเลยทำไมผมไม่ไปเองยุก็ว่าแล้วว่าน้องฟิลเนี่ยปล่อยให้ได้ยังไงเนี่ยปล่อยให้ผู้สังเกตการไปได้ยังไงฟังแล้วก็ไม่น่าเชื่อตั้งแต่ตอนแรกแล้วค่ะใช่ครับก็ต้องบอกว่าวันนี้องค์กรต้นแบบของเราเนี่ยเขาเลือกที่จะสร้างรอยยิ้มให้กับพนักงานก่อนที่จะให้พนักงานสร้างรอยยิ้มต่อให้กับแขกที่มาเข้าพักในรีสอร์ทของเขาเหมือนสุภาษิตจีนเลยว่าอะไรครับเขาบอกว่าโค้ชที่ดีเนี่ยนะต้องสามารถดึงศักยภาพของลูกทีมเอามาใช้ให้ได้ไม่ใช่ดึงในสิ่งที่ลูกทีมเป็นอยู่ก็เหมือนแนวความคิดของพนักงานที่บ้านทะเลดาวนี่เองค่ะครับและนี่ก็คือทั้งหมดของ Happy SME ประจำสัปดาห์นี้ครับคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ทุกวันเสาร์ตั้งแต่ 4 โมงเย็นเป็นต้นไปทาง Nation TV ช่องหมายเลข 22 ครับแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมชมผ่านทางเคเบิลหรือว่าดาวเทียมเป็นช่อง 32สำหรับวันนี้เรา2 คนต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีค่ะเวลาเราจะดูว่า SME ที่ไหนนะครับประสบความสำเร็จหรือไม่อย่างไรนะครับดูว่าพนักงานขององค์กรแห่งนั้นเนี่ยเขามีส่วนร่วมมากน้อยแค่ไหนในตัวบริษัทซึ่งไอ้ลักษณะดังกล่าวเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยคือองค์กรเนี่ยจะพัฒนาไปได้นะครับจะมีคุณภาพการให้บริการที่ดีนะครับจะมีต้นทุนที่ต่ำเนี่ยจำเป็นครับที่พนักงานเนี่ยจะต้องรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีส่วนร่วมในการทำเรื่องต่างๆดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าท่านเป็น Happy SME นะครับท่านควรนะครับให้ความสำคัญกับการสร้างการมีส่วนร่วมแล้วท่านจะเห็นเลยว่า
ผลประกอบการของท่านเนี่ยจะดีขึ้นนะครับการให้บริการกับลูกค้าเนี่ยจะดีขึ้น แล้วก็องค์กรของท่านเนี่ยก็จะมีความสุขมากขึ้นเพราะว่าพนักงานเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีความสำคัญแล้วก็มีคุณค่าในองค์กรแห่งนี้ครับ